สวัสดีค่ะคนเยอะมากเลยค่ะสวัสดีค่ะคนเยอะมากเลยค่ะสวัสดีครับใช่ครับวันนี้คนเยอะมากครับสวัสดีครับใช่ครับวันนี้คนเยอะมากครับบรรยากาศดีมากค่ะบรรยากาศดีมากค่ะใช่ครับผมชอบถนนคนเดินครับใช่ครับผมชอบถนนคนเดินครับมีร้านขายของเยอะมากค่ะมีร้านขายของเยอะมากค่ะใช่ครับมีทั้งเสื้อผ้าของที่ระลึกและอาหารครับใช่ครับมีทั้งเสื้อผ้าของที่ระลึกและอาหารครับเราเดินดูของกันก่อนดีไหมคะเราเดินดูของกันก่อนดีไหมคะดีเลยครับผมก็อยากเดินดูครับดีเลยครับผมก็อยากเดินดูครับ ฉันอยากซื้อเสื้อผ้าค่ะฉันอยากซื้อเสื้อผ้าค่ะร้านข้างหน้านี้มีเสื้อสวยครับ ร้านข้างหน้านี้มีเสื้อสวยครับ ไปดูกันค่ะไปดูกันค่ะ ไปครับ ไปครับ What ya? La ダンベイ vai silly rider สวัสดีค่ะเสื้อราคากี่บาทคะสวัสดีค่ะเสื้อราคากี่บาทคะตัวนี้300 บาทค่ะ ตัวนี้300 บาทค่ะ300 บาทเหรอคะ300 บาทเหรอคะใช่ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายค่ะ ใช่ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายค่ะ ลดราคาได้ไหมคะลดราคาได้ไหมคะลดได้นิดหน่อยค่ะ ลดได้นิดหน่อยค่ะ200 บาทได้ไหมคะ200 บาทได้ไหมคะ250 บาทค่ะ250 บาทค่ะ220 บาทได้ไหมคะ220 บาทได้ไหมคะได้ค่ะ220 บาทค่ะ ได้ค่ะ220 บาทค่ะ งั้นฉันซื้อค่ะ งั้นฉันซื้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เสื้อสวยมากค่ะเสื้อสวยมากค่ะ ใช่ครับ สีสวยครับ ใช่ครับ สีสวยครับ ฉันชอบเสื้อผ้าแบบภาคเหนือค่ะ ฉันชอบเสื้อผ้าแบบภาคเหนือค่ะ ผมก็ชอบครับ ผมก็ชอบครับ ดูร้านนี้สิคะ มีงานฝีมือค่ะ ดูร้านนี้สิคะ มีงานฝีมือค่ะ ใช่ครับ ทำสวยมากครับ ใช่ครับ ทำสวยมากครับ ของสวยมากค่ะ ของสวยมากค่ะ ใช่ครับ คนเชียงใหม่เก่งมากครับ ใช่ครับ คนเชียงใหม่เก่งมากครับ ฉันอยากซื้อของฝากค่ะ ฉันอยากซื้อของฝากค่ะ เราดูร้านข้างหน้าอีกครับ เราดูร้านข้างหน้าอีกครับ ที่นี่มีศิลปินเล่นดนตรีด้วยค่ะ ที่นี่มีศิลปินเล่นดนตรีด้วยค่ะ ใช่ครับ บรรยากาศดีมากครับ ใช่ครับ บรรยากาศดีมากครับ ฉันชอบเชียงใหม่มากค่ะ ฉันชอบเชียงใหม่มากค่ะ ผมก็ชอบครับเมืองนี้น่าอยู่ครับผมก็ชอบครับเมืองนี้น่าอยู่ครับ La
วัดเจดีย์หลวงตอนกลางคืนสวยมากค่ะ วัดเจดีย์หลวงตอนกลางคืนสวยมากค่ะ ใช่ครับ วัดนี้มีประวัติยาวนานครับ ใช่ครับ วัดนี้มีประวัติยาวนานครับ เจดีย์ใหญ่มากค่ะ เจดีย์ใหญ่มากค่ะ ใช่ครับ เป็นเจดีย์โบราณครับ ใช่ครับ เป็นเจดีย์โบราณครับ ตอนกลางคืนไฟสวยมากค่ะ ตอนกลางคืนไฟสวยมากค่ะ บรรยากาศสงบมากครับ บรรยากาศสงบมากครับ ฉันชอบเดินเที่ยววัดตอนกลางคืนค่ะ ฉันชอบเดินเที่ยววัดตอนกลางคืนค่ะ ผมก็ชอบครับ ผมก็ชอบครับ วัดพันเตาทำจากไม้ใช่ไหมคะ วัดพันเตาทำจากไม้ใช่ไหมคะ ใช่ครับ เป็นวิหารไม้ครับ ใช่ครับ เป็นวิหารไม้ครับ สวยมากค่ะ สวยมากค่ะ ใช่ครับ ตอนกลางคืนยิ่งสวยครับ ใช่ครับ ตอนกลางคืนยิ่งสวยครับ ฉันอยากถ่ายรูปค่ะ ฉันอยากถ่ายรูปค่ะ ได้ครับ ผมถ่ายให้ครับ ได้ครับ ผมถ่ายให้ครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ยินดีครับ ยินดีครับ ที่นี่มีอาหารเยอะมากค่ะ ที่นี่มีอาหารเยอะมากค่ะ ใช่ครับ มีหลายร้านครับ ใช่ครับ มีหลายร้านครับ ฉันอยากกินข้าวซอยค่ะ ฉันอยากกินข้าวซอยค่ะ ผมอยากกินไส้อั่วครับ ผมอยากกินไส้อั่วครับ เราซื้อ2 อย่างดีไหมคะ เราซื้อ2 อย่างดีไหมคะ ดีครับ ผมหิวมากครับ ดีครับ ผมหิวมากครับ อาหารน่ากินมากค่ะ อาหารน่ากินมากค่ะ กลิ่นหอมมากครับ กลิ่นหอมมากครับ ข้าวซอยอร่อยมากค่ะ ข้าวซอยอร่อยมากค่ะ ไส้อั่วก็อร่อยครับ ไส้อั่วก็อร่อยครับ ฉันชอบอาหารเหนือค่ะ ฉันชอบอาหารเหนือค่ะ ผมก็ชอบครับ ผมก็ชอบครับ คนเยอะมากค่ะ คนเยอะมากค่ะ ใช่ครับ ที่นี่ดังมากครับ ใช่ครับ ที่นี่ดังมากครับ วงแรกกำลังเล่นค่ะ วงแรกกำลังเล่นค่ะ เพลงสนุกมากครับ เพลงสนุกมากครับ ฉันชอบเสียงแซกโซโฟนค่ะ ฉันชอบเสียงแซกโซโฟนค่ะ ผมชอบเสียงกลองครับ ผมชอบเสียงกลองครับ วงนี้เล่นดีมากค่ะ วงนี้เล่นดีมากค่ะ ใช่ครับ คนกำลังเต้นกันครับ ใช่ครับ คนกำลังเต้นกันครับ ไปเต้นกันไหมคะ ไปเต้นกันไหมคะ ไปครับ สนุกแน่ครับ ไปครับ สนุกแน่ครับ
วันนี้สนุกมากค่ะ วันนี้สนุกมากค่ะ ใช่ครับ เป็นคืนที่ดีมากครับ ใช่ครับ เป็นคืนที่ดีมากครับ